ปลานี่มันสวยงามมากเลยเห็นปะการังเห็นหลายอย่างแล้วก็เห็นพลาสติกลอยมาเหมือนกับมันเสียฟีลปกติชอบไปทะเลมากชอบน้ำชอบคลื่นชอบความสวยงามของธรรมชาติแต่บางครั้งพอไปบีชไปทะเลอ่ะมันมีอย่างหนึ่งที่อัพเซตชาแล้วก็ทำให้ฉันหงุดหงิดมากเลยมันคือขยะขยะแล้วก็ขยะมันควรจะเป็นความรับผิดชอบของทุกคนที่อะไรที่คุณใช้คุณเก็บตอนที่ฉันเรียนที่สวีเดนตอนนั้นนะตั้งแต่เด็กเลยเขาก็จะสอนเหมือนกับว่าให้แยกขยะเขาแยกเป็นหลายส่วนนะขวดบ้างเป็นขวดแก้วบ้างมีพลาสติกบ้างมีขยะเปียกบ้างค่อนข้างแยกละเอียดนะคะหนูก็เลยชินกับการแยกละเอียดมากเลยถ้าเกิดมันจะเป็นเหมือนอาหารอันนั้นก็คือเป็นเศษเป็นอะไรอย่างนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งแล้วมันจะมีแบบบางที่เราเห็นถุงพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเคลอะมันแบบไม่สะอาดแล้วก็สามารถล้างผ่านน้ำสะบัดมันแล้วก็ผึ่งมันไว้ that's it ง่ายนิดเดียวค่ะบางอย่างมัน reuse ได้คือใช้ได้เลยไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรแต่บางอย่างมันก็อาจจะเสียฟอร์มมันไปแก้วน้ำพลาสติกอาจจะใช้บ่อยไม่ได้เราก็เอาไปแบบ recycle เอาไปแปลงร่างเอาไปแยกขยะเพราะว่ามันจะมีพี่ๆที่โรงงานนะเขาสามารถทำให้เราได้เราไม่ต้องไปคิดค้นทุกอย่างเองหนูเคยเจอเหมือนกับออร์แกนิกหน่อยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเราเอาพลาสติกที่คุณใช้อยู่มันถูกรีไซเคิลมานะเราไปซื้อ product เขารู้สึกว่าอันนี้คือเราช่วยโลกนี่นี่คือตัวอย่างนี่ที่เขาเอามารีไซเคิลแล้วแปลงร่างแล้วมันรู้สึก good you feel fabulous สิ่งแรกเลยคิดเป็นกระเป๋าช้อปปิ้งที่เราสามารถไปช้อปปิ้งได้แล้วก็เอาไปบีชได้อย่างนั้นน่าจะดีค่ะเพราะการที่เราแบบเอาขยะมาเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เราใช้ประโยชน์จากมันได้จริงๆก็น่าจะดีกับมา reuse recycle ได้ไปที่ Facebook Fanpage นะคะ Plastic City แล้วก็ hashtag ขยะแปลงร่างมาแชร์ไอเดียได้ค่ะว่าเราจะแปลงร่างพลาสติกให้เป็นอะไรได้บ้าง